เรื่องราวหลอนๆของนักศึกษาที่ต้องไปแข่งทักษะวิชาการในวิทยาลัยต่างจังหวัดทำให้พวกเขาต้องนอนพักที่วิทยาลัยของตัวเองเพื่อตื่นไปพร้อมกันตั้งแต่เช้าด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่นพวกเขาก็ได้มารวมหัวกันแกล้งเพื่อนอีกคนในกลุ่มจนต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่าบ่อน้ำหลังวิทยาลัยก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณก๊อฟเหตุการณ์ย้อนกลับไปในช่วงที่คุณก๊อฟเรียนอยู่ปวชที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสานแล้วช่วงนั้นทางวิทยาลัยก็มีการจัดแข่งขันทักษะวิชาการและการแข่งขันกีฬาของวิทยาลัยทางภาคอีสานทั้งหมดซึ่งเจ้าภาพที่จัดก็คือวิทยาลัยขอนแก่นทำให้ทุกๆวิทยาลัยต้องเดินทางไปแข่งขันกันที่นั่นด้วยความที่วิทยาลัยที่คุณก๊อฟอยู่จะอยู่ค่อนข้างไกลทำให้เขาต้องเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดอาจารย์เองก็กลัวว่านักศึกษาจะตื่นไม่ทันกันตอนเช้าเลยแก้ปัญหาด้วยการให้นักศึกษาทุกคนไปเก็บเสื้อผ้าและก็ของใช้ที่จำเป็นมาไว้ที่วิทยาลัยให้หมดแล้วก็นอนรวมกันที่นี่พอเช้าก็ค่อยตื่นเดินทางไปพร้อมกันคุณก๊อฟเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องไปแข่งกีฬาครั้งนั้นหลังจากที่เขาและเพื่อนๆเตรียมของเสร็จก็มารวมตัวกันที่วิทยาลัยตอนนั้นก็เริ่มดึกมากแล้วด้วยความที่ผู้ชายหลายร้อยคนนอนรวมกันในวิทยาลัยทำให้แทบจะไม่มีใครรีบเข้านอนต่างคนต่างก็รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นดูหนังบ้างนั่งคุยกันบ้างส่วนกลุ่มของคุณก๊อฟเขาได้พาเพื่อนมาตีปิงปองเล่นกันซึ่งก็ไม่ได้มีแค่พวกเขาที่เล่นยังมีรุ่นพี่อีกหลายคนเข้ามาเล่นด้วยระหว่างที่เล่นกันไปได้สักพักรุ่นพี่ก็พูดกับพวกคุณก๊อฟว่ากูว่าถ้าเล่นกันเฉยๆมันไม่สนุกว่ะเรามาวางเดิมพันกันดีกว่าถ้าใครแพ้ต้องยอมทำตามคำสั่งของคนที่ชนะพอได้ยินแบบนั้นคุณก๊อฟก็รู้เลยว่ารุ่นพี่ต้องวางแผนเล่นอะไรแผลงๆแน่ๆเขาเลยบอกว่าเขาไม่เอาด้วยแต่เพื่อนของเขาที่ชื่อเต้กลับบอกว่าเขาจะเล่นเพราะเขามั่นใจว่าจะชนะจากนั้นทางรุ่นพี่และเต้ก็เริ่มตีปิงปองกันและสุดท้ายเต้ก็เป็นคนแพ้รุ่นพี่เลยรวมหัวกันเพื่อจะคุยกันว่าจะให้เต้มันทำอะไรดีและตอนนั้นก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่ากูว่าเราให้เต้ไปดูผีที่บ่อน้ำหลังสนามฟุตบอลกันดีกว่าซึ่งตอนนั้นเต้ก็ไม่ได้กลัวอะไรเพราะเต้เองก็ไม่เคยเจอผีแล้วที่วิทยาลัยนี้ก็ไม่เคยมีประวัติอะไรพวกนี้มาก่อนเต้คิดแค่ว่าต่อให้พาเขาไปก็คงจะไม่เจออะไรอยู่ดีพอตกลงกันได้รุ่นพี่คนหนึ่งก็ไปหยิบผ้าปิดตามาพันรอบตาของเต้ไม่ให้มองเห็นจากนั้นก็พากันดึงเต้ไปข้างสนามบอลตอนนั้นมีรุ่นพี่พาเต้ไปทั้งหมด3คนรวมเต้ด้วยก็เป็น4สนามบอลจะอยู่ไม่ไกลมากแค่เยื้องๆกับตึกที่พวกเขาเล่นกันอยู่ถัดจากสนามฟุตบอลไปก็จะเจอกับบ่อน้ำของวิทยาลัยอยู่ใกล้ๆคุณก๊อฟเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาเรียกเพื่อนอีกคนมาตีปิงปองระหว่างรอเต้เวลาก็ผ่านไปประมาณ5นาทีคุณก๊อฟก็ยังไม่เห็นว่ารุ่นพี่และเต้จะกลับมาแต่เขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรจนเวลาผ่านไปเกือบ10นาทีอยู่ๆรุ่นพี่3คนก็วิ่งสีหน้าแตกตื่นออกมาจากความมืดตรงจุดที่พวกเขาพาเต้เดินไปเมื่อกี้พอทุกคนวิ่งมาถึงจุดที่ใกล้กับแสงไฟคุณก๊อฟก็สังเกตว่าพวกเขากลับมาแค่3คนไม่มีเต้มาด้วยแล้วยิ่งใกล้ก็ยิ่งได้ยินเสียงรุ่นพี่ได้ชัดพวกเขาตะโกนว่าผีหลอกแล้วรุ่นพี่ก็วิ่งผ่านคุณก๊อฟที่โต๊ะปิงปองไปนั่งรวมอยู่กับเพื่อนคนอื่นๆที่นั่งดูทีวีอยู่คนอื่นๆตรงนั้นก็ต่างพากันงงพยายามถามว่าเป็นอะไร
แต่ทั้ง3คนนั้นกลับนั่งกอดเข่าตัวสั่นพูดจาไม่รู้เรื่องซึ่งตรงนั้นจะมีอาจารย์คนหนึ่งชื่อว่าอาจารย์วัดแกเป็นครูฝึกสอนที่นี่แล้วแกก็มีหน้าที่ดูแลเด็กๆที่อยู่ตรงนั้นอาจารย์เห็นท่าทางของรุ่นพี่ทั้ง3คนแกก็รีบเดินมาหาแล้วก็ต่อว่าพวกมึงเป็นอะไรไปเล่นอะไรกันมาแต่ก็เหมือนเดิมรุ่นพี่ทั้ง3คนได้แต่นั่งเงียบอาจารย์เลยหันไปถามเพื่อนรอบๆว่าทำไมถึงโวยวายกันมาเสียงดังแบบนี้พวกมึงเอาเหล้ามากินกันใช่ไหมพอคุณก๊อฟได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบปฏิเสธไปแล้วก็บอกว่าพวกเขาแค่นั่งเล่นกันไม่มีใครเอาเหล้ามาดื่มแต่ตอนนี้เต้เพื่อนผมที่มันไปกับรุ่นพี่หายไปไหนไม่รู้อาจารย์เลยหันไปถามรุ่นพี่อีกรอบว่าพาเต้ไปไหนแต่เขาก็ยังไม่ยอมพูดได้แต่นั่งเงียบเหมือนจะยังไม่ได้สติคุณก๊อฟเห็นท่าทางไม่ดีเลยพาเพื่อนในกลุ่มเดินไปหาเต้ที่บริเวณบ่อน้ำจุดที่รุ่นพี่บอกว่าจะพาไปแล้วพอไปถึงก็เจอเต้จริงๆแต่เต้อยู่ในสภาพที่นอนสลบอยู่ข้างบ่อน้ำทุกคนรีบอุ้มเต้กลับมาที่โต๊ะปิงปองแล้วก็พยายามปลุกเต้แต่เต้ก็ยังไม่ยอมตื่นจนเพื่อนอีกคนรีบไปหยิบยาดมมาให้ตอนนั้นเต้ก็เริ่มได้สติยังไม่ทันที่ทุกคนจะถามอะไรเต้ก็ลุกขึ้นเดินตรงไปหารุ่นพี่ทั้ง3คนนั้นพร้อมกับพูดว่าพวกมึงทิ้งกูพวกมึงปล่อยกูไว้ตรงนั้นคนเดียวได้ยังไงรู้ไหมว่ากูเจออะไรมาคุณก๊อฟเห็นอาการของเต้แบบนั้นก็รู้เลยว่าต้องมีอะไรแน่ๆเพราะปกติเต้จะไม่เคยพูดจาอะไรแบบนี้อาจารย์วัดเลยเข้าไปนั่งข้างๆรุ่นพี่แล้วก็พูดว่าพวกมึงตั้งสติกันดีๆนะแล้วบอกมาว่าไปเจออะไรกันมาจนเหมือนว่ารุ่นพี่คนหนึ่งจะเริ่มตั้งสติได้เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้ตอนที่เขาพาเต้ปิดตาตรงไปที่บ่อน้ำตอนนั้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาค่อยๆพาเต้ไปยืนอยู่ริมบ่อจากนั้นก็ปล่อยเต้เอาไว้แล้วก็ค่อยๆย่องเดินออกมาจากตรงนั้นไม่ให้เต้รู้ตัวจนอยู่ห่างจากเต้ประมาณ10 เมตรพอถอยออกมาได้ก็ตะโกนบอกเต้ไปว่าไอ้เต้มึงตะโกนท้าให้ผีออกมาหน่อยสิตอนนี้เต้รู้แล้วว่ารุ่นพี่กำลังตั้งใจแกล้งเขาแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าก็แค่ตะโกนท้าให้มันจบๆเต้เองก็เริ่มรำคาญแล้วเต้ก็ตะโกนเสียงดังขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยไอ้ผีในบ่อน้ำเนี่ยมันมีจริงไหมวะถ้ามีแน่จริงก็ออกมาหากูสิกูจะได้รีบๆไปเล่นปิงปองต่อพอสิ้นเสียงที่เต้พูดอยู่ๆรุ่นพี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างขยับอยู่ที่ต้นไม้หลังบ่อน้ำฝั่งติดกับกำแพงวิทยาลัยทั้ง3คนหันไปมองตามเสียงทันทีก็เห็นว่ามีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเขย่าไปมาคล้ายกับมีใครกำลังขย่มต้นไม้จากนั้นก็เหมือนมีอะไรหล่นจากต้นไม้ลงไปที่บ่อน้ำแล้วสิ่งที่อยู่ในน้ำเหมือนจะว่ายข้ามมาอีกฝั่งแล้วก็ปีนต้นไม้อีกต้นพร้อมกับขย่มแล้วก็กระโดดลงมาพร้อมกับข้ามไปอีกฝั่งแล้วก็ขย่มพอรุ่นพี่ทั้ง3คนเห็นแบบนั้นก็สงสัยคิดว่าสัตว์อะไรมันมาปีนต้นไม้ดึกๆดื่นๆรุ่นพี่คนหนึ่งเลยฉายไฟฉายไปที่บ่อน้ำตอนที่ได้ยินเสียงแล้วสิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือมีคนกำลังว่ายน้ำข้ามฝั่งมาตอนแรกคิดว่าคงเป็นนักศึกษาแต่พอมองไปดีๆระหว่างที่คนนั้นกำลังข้ามฝั่งคนนั้นกลับมีแค่ครึ่งท่อนบนตั้งแต่เอวลงมาไม่มีอะไรเลยแล้วร่างนั้นก็ได้ใช้มือไปปีนต้นไม้แล้วก็ขย่มจากต้นนั้นกระโดดลงมาเหมือนเดิมทั้ง3คนถึงกับช็อกรีบวิ่งตะโกนโวยวายกลับมาตรงจุดที่คุณก๊อฟอยู่แล้วก็เป็นอย่างที่พวกคุณก๊อฟเห็นพอรุ่นพี่เล่าจบเต้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ถึงกับเข่าสุดคุณก๊อฟเลยถามว่าไอ้เต้แล้วมึงเจออะไรมาวะทำไมมึงถึงสลบไปแบบนั้นเต้ก็บอกว่าตอนที่เต้ตะโกนท้าทายวิญญาณจบเขาได้ยินเสียงเหมือนคนขย่มต้นไม้เหมือนกันแต่ผ้าปิดตาอยู่เขาเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรสักพักก็ได้ยินเสียงกระโดดน้ำแล้วก็ขย่มต้นไม้สลับกันไปมา
ตอนแรกก็คิดว่ารุ่นพี่มันพากันแกล้งยิ่งได้ยินเสียงรุ่นพี่ตะโกนบอกว่าผีหลอกแล้วพากันกลับไปอีกเต้เลยเริ่มโมโหเขาตัดสินใจเปิดผ้าปิดตาขึ้นมาสิ่งที่เขาเห็นคือมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอยู่หน้าเขาแต่มีแค่ครึ่งตัวเด็กคนนั้นใช้มือพยุงร่างกายเอาไว้แล้วจ้องมองตาของเต้ถึงกับขาสั่นทำอะไรไม่ถูกแล้วอยู่ๆเด็กผู้ชายคนนั้นก็ใช้มือคลานพาตัวเองตรงมาหาเต้หลังจากนั้นเต้ก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยพอทั้งอาจารย์และเพื่อนคนอื่นๆได้ยินแบบนั้นต่างก็พากันกลัวเลยรีบพากันเข้านอนแต่เต้และรุ่นพี่อีก3 คนก็นอนไม่หลับกันทั้งคืนจนเช้ามาก็พากันขึ้นรถเดินทางไปที่ขอนแก่นเพื่อแข่งกีฬาทั้งเต้และรุ่นพี่ก็ไม่มีใครเล่นบอลได้เลยทำให้วันนั้นพวกเขาแพ้กลับมาคุณก๊อฟเลยคุยกับอาจารย์ว่าไหนๆก็แพ้แล้วพวกผมขอเดินทางกลับก่อนได้ไหมอาจารย์ก็เลยให้พวกเขากลับเพราะอยู่ไปก็ไม่ได้ทำอะไรหลังจากที่คนเดินทางกลับมาถึงวิทยาลัยด้วยความสงสัยเต้เลยบอกกับคุณก๊อฟว่าเราไปหาคำตอบกันดีกว่าว่าสิ่งที่กูเจอมามันคืออะไรเพราะวิทยาลัยเราก็ไม่เคยมีประวัติเรื่องผีอะไรพวกนี้แล้ววิญญาณเด็กคนนั้นมันมาได้ยังไงคุณก๊อฟเองก็อยากรู้เลยพาเต้เดินไปที่ซอยข้างมหาลัยตั้งใจจะไปถามชาวบ้านแถวนั้นแต่ตรงนั้นก็มีแต่เด็กๆวิ่งเล่นกันอยู่พอเดินไปได้สักพักก็ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่หลังมหาลัยพอดีลักษณะเป็นบ้านชั้นเดียวตรงหลังบ้านอยู่ติดกับกำแพงวิทยาลัยที่บ้านมีป้าคนหนึ่งกำลังทำขนมอยู่ข้างหน้าเต้ไม่รอช้ารีบเดินตรงไปหาป้าทันทีพร้อมกับถามว่าป้าครับป้าอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับตอนแรกป้าเองก็งงๆแต่แกก็ตอบไปว่าป้าอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดแล้วพ่อเองมีอะไรหรือเปล่าเต้เลยถามต่อไปว่าตรงบ่อน้ำหลังวิทยาลัยของผมมันเคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นไหมครับพอป้าได้ยินแบบนั้นสีหน้าแกก็เปลี่ยนไปทันทีจากที่แกมีสีหน้าเป็นมิตรตอนนี้แกกลับมีสีหน้าโมโหเหมือนโกรธสิ่งที่เต้ถามพร้อมกับพูดว่าที่บ่อน้ำมันทำไมพวกมึงมาหาอะไรกันพวกมึงไปเจออะไรกันพอพูดจบแกก็ร้องไห้ออกมาทุกคนถึงกับงงกับอาการของป้าเพราะเต้เองก็ถามป้าดีๆแล้วสักพักก็มีลุงคนหนึ่งเดินมาจากหลังบ้านเหมือนว่าได้ยินเสียงป้าตะโกนลุงเองก็มีสีหน้าดุมาแต่ไกลพร้อมกับชี้หน้าด่าพวกคุณก๊อฟพวกมึงมาทำอะไรมึงมาถามมึงมาพูดอะไรออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเต้ก็พยายามบอกว่าลุงใจเย็นๆก่อนครับพวกผมขอโทษพวกผมไม่ได้ตั้งใจลุงก็ยังตะโกนมาอีกว่าพวกมึงมาที่นี่กันทำไมเต้เลยเล่าให้ฟังว่าเขาเพิ่งเจอเหตุการณ์อะไรมาพอลุงได้ยินแบบนั้นแกก็เหมือนจะเริ่มใจเย็นลงสีหน้าแกก็เหมือนเริ่มเศร้าแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวพวกมึงไปรออยู่ที่ปากซอยเดี๋ยวกูตามไปทุกคนต่างก็งงๆไปหมดแต่ก็พากันเดินมารอที่ปากซอยตามที่ลุงบอกแล้วไม่นานลุงก็เดินมาลุงถามเต้ต่อว่าเด็กที่มึงเจอหน้าตามันเป็นยังไงมึงจำได้ไหมเต้พยายามอธิบายรูปร่างหน้าตาแล้วก็บอกว่าเขาเห็นแค่ครึ่งตัวรุ่นพี่ของเขาก็เห็นเหมือนกันแล้วลุงก็พูดว่ามันยังอยู่อีกเหรอตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าลุงต้องรู้อะไรมาแน่ๆคุณก๊อฟเลยถามว่าอะไรล่ะครับลุงอะไรยังอยู่ล่ะครับลุงเลยบอกว่าที่พวกมึงเจอคือลูกข้าเองแล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีก่อนลุงแกมีลูกชายอยู่คนหนึ่งอายุประมาณ9 ขวบวันนั้นลูกชายแกเล่นบอลอยู่คนเดียวที่หน้าบ้านส่วนลุงกับป้าก็ทำกับข้าวอยู่ในครัวไม่ได้สนใจลูกชายและตอนนั้นเองลูกชายแกก็ทำบอลหล่นข้ามไปที่วิทยาลัยเขาเลยปีนข้ามกำแพงแล้วก็ไปเกาะต้นไม้ใหญ่ติดกับคลองเ
พื่อที่จะมองหาลูกบอลจนไปเจอว่าลูกบอลหล่นอยู่ที่บ่อน้ำแล้วเหมือนเขาพยายามจะลงจากต้นไม้เพื่อไปหยิบแต่กลับเสียหลักหล่นลงจากต้นไม้ตัวตกไปข้างในบ่อแล้วตอนนั้นบ่อน้ำก็มีแต่หญ้ามีรากไม้ขึ้นเต็มไปหมดชาวบ้านคาดว่าขาเขาคงไปเกี่ยวกับรากอะไรเข้าทำให้ขึ้นจากฝั่งไม่ได้แล้วก็จมน้ำซึ่งลุงกับป้าก็ไม่รู้ว่าลูกหายไปไหนพยายามตามหาก็ไม่เจอไม่มีใครคิดว่าลูกชายแกจะจมน้ำจนผ่านไปเกือบอาทิตย์ก็ยังหาไม่เจอแล้วก็มีวันหนึ่งอาจารย์วิทยาลัยได้สั่งให้พันโรงไปดายหญ้าบริเวณบ่อน้ำเพื่อทำการปรับปรุงและตอนนั้นเองก็เห็นศพลูกชายของลุงอยู่ในพงหญ้าจริงๆแต่เห็นรอยอยู่แค่ครึ่งเดียวท่อนล่างขาดออกหลังจากตามมูลนิธิให้มารับศพทางมูลนิธิก็ได้มาหาท่อนล่างที่เหลือแล้วก็เจอจริงๆท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปถูกพันติดกับกอหญ้าทำให้ลอยขึ้นมาไม่ได้ซึ่งศพก็เปื่อยไปหมดแล้วแค่แตะเนื้อก็แทบจะหลุดออกพอเต้ได้ยินแบบนั้นก็รู้เลยว่าทำไมเด็กที่เขาเห็นถึงมาให้เห็นแค่ครึ่งตัวและตั้งแต่วันนั้นเต้ก็ถึงกับต้องบวชไป7 วันเพราะยิ่งเต้รู้ความจริงเขาก็ยิ่งกลัวมากขึ้นไปอีกแล้วเขาเองก็เป็นคนไปตะโกนท้าทายวิญญาณด้วยเรื่องที่เต้และรุ่นพี่เจอเริ่มได้ยินไปทั่วทั้งวิทยาลัยจนไปถึงหูอาจารย์ใหญ่เลยสั่งถมบ่อน้ำทิ้งซึ่งปัจจุบันก็ถูกสร้างเป็นตึกนักเรียนไปแล้วและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณก๊อฟได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ